สวัสดีค่ะเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุวิมลเรืองรมเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1หนูมาจากโรงเรียนบ้านศาลาอำเภอปรางกู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต3ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมดอกไม้แห่งความดีสู่วิถีความพอเพียงนะคะวันนี้นะคะหนูจะเล่าประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับโรงเรียนบ้านศาลาของหนูพอสังเกตค่ะโรงเรียนของหนูนะคะมีชื่อว่าโรงเรียนบ้านศาลาค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลางตั้งอยู่บ้านศาลาหมู่ที่2ตำบลหนองเชียงทูลอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะโรงเรียนของหนูนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด7 ไร่ 13 ตารางวาค่ะมีอาคารเรียน2 หลังมีคุณครู23 ท่านและคุณครูทุกท่านนะคะก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับหนูและเพื่อนๆเต็มความรู้ความสามารถของแต่ละท่านเลยค่ะแต่โรงเรียนของหนูนะคะก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องนักเรียนบางส่วนยังขาดคุณธรรมจริยธรรมขาดความรับผิดชอบต่อหน้าที่และยังไม่มีจิตสาธารณะเท่าที่ควรค่ะแรงบันดาลใจของหนูนะคะเกิดจากแนวคิดการปฏิบัติจากสภาพปัญหาที่หนูได้พบเห็นจากทางบ้านและทางโรงเรียนนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างพื้นฐานทางจิตใจให้กับนักเรียนคุณครูรวมทั้งคนในชุมชนของหนูให้มีจิตสำนึกในด้านคุณธรรมจริยธรรมและมีความรู้เหมาะสมในการดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงค่ะหนูคิดว่าหนูจะต้องทำให้ทุกคนในโรงเรียนของหนูนี้นะคะเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้องและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนให้ได้ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะหนูก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณครูรวมทั้งคนในชุมชนของหนูเพื่อเป็นแบบอย่างก่อนค่ะและทุกคนนะคะก็ต้องมีความตระหนักในความจำเป็นพื้นฐานที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสมดุลค่ะจากปัญหาดังกล่าวนี้นะคะหนูจึงใช้โครงงานคุณธรรมดอกไม้แห่งความดีสู่วิถีความพอเพียงโดยมีเป้าหมายในการจัดทำโครงงานดังนี้ค่ะ 1. นะคะเพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนของหนูมีคุณธรรมจริยธรรมค่ะ 2. เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนของหนูมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ 3. เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนของหนูเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและรู้จักรักษาสภาพแวดล้อมค่ะและ 4. นะคะเพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนของหนูมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะค่ะโครงงานดอกไม้แห่งความดีสู่วิถีความพอเพียงนะคะโดยเริ่มจากการที่หนูได้ออกสำรวจและรวบรวมข้อมูลนะคะจากพฤติกรรมนักเรียนที่ผ่านมาค่ะว่ามีปัญหาอะไรบ้างเมื่อหนูได้ปัญหามาแล้วใช่ไหมคะก็จะมีการแบ่งกลุ่มคลาสชั้นนักเรียนตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงชั้นม .3 ค่ะแบ่งออกเป็น10 กลุ่มดอกไม้ประจำประเทศอาเซียนต่อไปนะคะหนูก็นำข้อมูลที่สำรวจได้มาวิเคราะห์ศึกษาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคุณธรรมพื้นฐานแบบประการและหลักธรรมอิทธิบาท 4เพื่อนำไปสู่แนวปฏิบัติกิจกรรมโครงงานของหนูค่ะหลังจากนั้นนะคะหนูและหัวหน้าทุกกลุ่มดอกไม้ก็ช่วยกันกำหนดกิจกรรมของโครงงานให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคุณธรรมพื้นฐานแบบประการและหลักธรรมอิทธิบาท 4ได้ทั้งหมด 6 กิจกรรมค่ะเพื่อนำความดีสู่โรงเรียนและชุมชนของหนูได้อีกต่อไปค่ะโดยจะมีกิจกรรมที่1นะคะก็คือกิจกรรมอนุรักษ์ความเป็นไทยค่ะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่หนูนักเรียนและคุณครูทุกกลุ่มดอกไม้จะร่วมกันร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระกล่าวคำปฏิญาณตนการไหว้ผู้ใหญ่การแต่งกายและเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาในชุมชนตลอดจนปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาค่ะเมื่อหนูและนักเรียนทุกกลุ่มดอกไม้ได้ปฏิบัติกิจกรรมนี้แล้วใช่ไหมคะก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะต่อไปนะคะกิจกรรมพัฒนานิสัยสร้างวินัยให้เป็นสุขค่ะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่หนูและนักเรียนทุกกลุ่มดอกไม้เข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้าหลังเลิกเรียนการแต่งกายประจำวันการถอดรองเท้าก่อนขึ้นบนอาคารเรียนห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆของโรงเรียนค่ะเมื่อหนูและนักเรียนทุกกลุ่มดอกไม้ได้ปฏิบัติกิจกรรมนี้แล้วใช่ไหมคะก็ทำให้มีระเบียบวินัยรู้รักสามัคคีในหมู่คณะและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะต่อไปนะคะกิจกรรมกินอยู่แบบพอเพียงค่ะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่หนูและนักเรียนทุกกลุ่มดอกไม้ได้ห่อข้าวห่อน้ำมารับประทานที่โรงเรียนการฝากออมทรัพย์การใช้บริการสหกรณ์บันทึกความดีภายใต้นะคะก็คือความพอเพียงนั่นเองค่ะเมื่อหนูและนักเรียนทุกกลุ่มดอกไม้ได้ปฏิบัติกิจกรรมนี้แล้วนะคะก็ทำให้รู้จักการประหยัดอดออมรู้จักการประมาณตนของตนเองและมีการดำรงชีวิตการเป็นอยู่แบบพอเพียงค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะกิจกรรมมีนิสัยใฝ่เรียนรู้ค่ะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่หนูนักเรียนและคุณครูทุกกลุ่มดอกไม้เข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้าได้รับฟังการนำเสนอภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอาเซียนวรรณคำและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวิชาการทั้งในโรงเรียนหรือในชุมชนของหนูค่ะเมื่อหนูและนักเรียนทุกกลุ่มดอกไม้ได้ปฏิบัติกิจกรรมนี้แล้วนะคะก็ทำให้ได้รับความรู้ที่หลากหลายและได้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆด้วยนะคะเช่นห้องสมุดสวนพฤกษศาสตร์บ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงกบและบ่อเลี้ยงไก่และเรือนเลี้ยงไก่เป็นต้นค่ะและกิจกรรมต่อไปนะคะกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมค่ะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่หนูนักเรียนและคุณครูทุกกลุ่มดอกไม้นะคะจะช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งบริเวณโรงเรียนบริเวณชุมชนให้ดูสะอาดร่มรื่นน่าอยู่น่าเรียนค่ะโดยหนูจะแบ่งเขตการรับผิดชอบนะคะและจะมีคุณครูและจะมีหัวหน้าและคุณครูประจำกลุ่มดอกไม้จะคอยดูแลเอาใจใส่ในการปฏิบัติกิจกรรมในแต่ละวันค่ะและสุดท้ายนะคะก็คือกิจกรรมเดินตามรอยพ่อค่ะกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่หนูนักเรียนและครูทุกกลุ่มดอกไม้เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะโดยจะแบ่งกลุ่มรับผิดชอบนะคะเช่นกลุ่มดอกราชพฤกษ์รับผิดชอบเกี่ยวกับการเพาะเห็ดนางฟ้ากลุ่มดอกลีลาวดีรับผิดชอบการเลี้ยงปลาดุกกลุ่มดอกกล้วยไม้แวนด้ารับผิดชอบการเลี้ยงกบและกลุ่มดอกกล้วยไม้ราตรีรับผิดชอบการเลี้ยงไก่เป็นต้นค่ะเมื่อหนูและนักเรียนทุกกลุ่มดอกไม้ได้ปฏิบัติกิจกรรมนี้แล้วนะคะก็ทำให้มีความรู้เกิดทักษะในการทำงานมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่รู้รักสามัคคีในหมู่คณะและสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ค่ะดอกไม้แห่งความดีสู่วิถีความพอเพียงนะคะนำไปสู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือ3ห่วง2เงื่อนไขและ4มิติดังนี้ค่ะความพอประมาณนะคะเราก็ต้องมีความพอประมาณกับเวลาที่ใช้ในการทำกิจกรรมค่ะเราไม่ควรที่จะใช้มากหรือใช้น้อยจนเกินไปเราต้องรู้จักความพอดีค่ะมีเหตุผลนะคะเราก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำกิจกรรมนี้กิจกรรมนั้นทำเราได้อะไรให้ประโยชน์กับตัวหนูและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมทั้งคนในชุมชนของหนูอย่างไรบ้างค่ะภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะในการทำกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการทำกิจกรรมทั้ง6กิจกรรมนี้ค่ะ2เงื่อนไขนะคะก็คือเงื่อนไขความรู้ค่ะการที่หนูได้ทำกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนี้นะคะทำให้หนูได้รู้ว่ากิจกรรมอนุรักษ์ความเป็นไทยเป็นอย่างไรกิจกรรมพัฒนานิสัยสร้างวินัยให้เป็นสุขทำอย่างไรและกิจกรรมทั้ง4กิจกรรมนั้นให้อะไรกับตัวหนูและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมทั้งคนในชุมชนของหนูอย่างไรบ้างค่ะเงื่อนไขคุณธรรมนะคะเราต้องมีความขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัยสุภาพสะอาดสามัคคีและมีน้ำใจค่ะนำไปสู่4มิตินะคะก็คือสังคมสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมสังคมนะคะการที่เราได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันแล้วนะคะทำให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขเศรษฐกิจนะคะการที่เราทำโครงงานเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วใช่ไหมคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำธุรกิจและทำให้เศรษฐกิจของตนเองครอบครัวชุมชนและสังคมดีขึ้นวัฒนธรรมนะคะการที่เรานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ใช่ไหมคะเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมเป็นการเดินตามรอยพ่อนะคะก็ถือว่าเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมจากพ่อสู่ลูกและสุดท้ายนะคะก็คือสิ่งแวดล้อมการที่หนูนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะไม่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะว่าหนูใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและทำให้สภาพแวดล้อมของหนูดีขึ้นสิ่งที่หนูภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะคะคือหนูได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานประจำปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมานี้ซึ่งหนูนะคะได้เดินทางไปรับที่สวนจิตรลดาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาหนูก็ขอจบการเล่าเรื่องเกี่ยวกับดอกไม้แห่งความดีสู่วิถีความพอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ